สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปนาหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นไม้แขวนเสื้อเล็กนะครับผมเป็นไม้แขวนเสื้อพลาสติกนะครับผมจะนำตัวเนี้ยนำมาทำเป็นลักษณะของพวงแขวนผ้ากันนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากไม้แขวนเสื้อพลาสติกครับผม